ที่บอกไปวันนี้เรามีบอยแบนด์หนุ่มหล่อ5คนมาในรายการของเราคือเรารู้จักน้องๆ นะคะจากการชนะการประกวดโปรเจกต์ Last Icon นั่นเองกับวันนี้เขามีซิงเกิลที่2เป็นของตัวเองแล้วและเขาอยู่ตรงนี้กับเราแล้วครับพวกเขาวง Last Word เลยนะเจอเขาที่ไรเขาก็จะแบบเปลี่ยนไปอ่ะเขาจะดูลุคแบบดูเป็นหนุ่มหล่อขึ้นเรื่อยๆเลยนะฮะวันนี้คุณมีซิงเกิลที่2มาฝากพวกเราใช่ครับชื่อเพลงว่าถ้าจูบได้เพียง1ครั้งครับหรือว่า Last Kiss ครับถ้าจูบได้เพียง1ครั้งแต่งมาจากชีวิตใครหรือเปล่าไหนๆๆเพลงเนี้ยแต่งจากชีวิตใครหรือเปล่าเขาบอกว่าต้องบอกแต่งมาจากตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นพี่เกลือนะครับฮะลูกเจเลอร์ผิดแล้วลูกถ้าเป็นพี่เกลือเนี่ยก็คือถ้าจูบได้หลายครั้งมากกว่าถ้าจูบได้หลายครั้งมีไหมถ้าจูบได้หนึ่งครั้งคงไม่จูบอะครับแต่งมาจากใครปกติศิลปินเวลาเขาจะออกซิงเกิลเขาจะแบบแต่งมาจากชีวิตตัวเองบ้างหรือมีไหมมีไหมจริงจริงต้องเกริ่นไปว่าเราเริ่มการทำเพลงโดยการที่แคมปิ้งด้วยกันแคมปิ้งกับพี่โปรดิวเซอร์คือพี่โอมค็อกเทลขึ้นชื่อเลยว่าเขาเป็นคนที่แบบข้างรักอยู่แล้วโรแมนติกถ้ากอดถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้งล่ะพี่โอมเลยคิดแบบคอนเซปต์นี้ขึ้นมาเลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันไปในทางนี้นะอะไรเงี้ยจนได้เป็นคอนเซปต์เพลงนี้ขึ้นมานะครับในความหมายคือถ้าเราเลือกจูบได้เพียงแค่หนึ่งครั้งถ้ามีโอกาสคือจะบอกว่าถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้งเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจูบได้ครั้งเดียวนะหมายความว่าถ้าผมจะจูบคุณได้หนึ่งครั้งเนี่ยผมต้องจูบให้นานแค่ไหนกันจะทำไงให้มันดีที่สุดครั้งนี้มันมาเติมความสดชื่นให้ป่าเหลือเกินถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้งพวกคุณเลือกจูบใครเป็นต่อลูกจูบขวดน้ำแล้วกันขวดน้ำจูบอะไรนะจูบขวดน้ำจูบขวดน้ำช่วงนี้ดื่มน้ำน้อยเฮ้ยตอบเลี่ยงว่ะไปสิ่งของเลยอ่ะข้ามคนจัดแล้วไปสิ่งของไดมอนด์ครับถ้าจูบได้หนึ่งครั้งจูบใครครับกำแพงครับสิ่งของอีกหนึ่งเธอเฮ้ยทำไมเลือกกำแพงหนูจูบกำแพงหรือหนูเดินชนลูกยังเด็กอยู่ครับยังเด็กอยู่ถ้าจูบได้หนึ่งครั้งจูบใครครับจูบพุงฮะพุงแมวอยากจูบพุงแมวเพราะว่าแบบผมเลี้ยงแมวนึกถึงดิเป็นที่มันเป็นที่ที่แบบเวลาผมกลับบ้านไปแล้วผมต้องไปซุกตลอดมันจะเหม็นกลิ่นหอมกลิ่นมันจะเหม็นกลิ่นหอมกลิ่นกลิ่นแมวอ่ะกลิ่นแมวพี่กินมากเลยมีกลิ่นนิดๆแต่ว่าเรามีความสุขที่ได้ซุกพุงน้องก็ถ้าจูบได้เพียงของจูบตรงนั้นแหละแมวเขามันน่ารักไงถ้านึกถึงแมวฉันอ่ะกลับมาบ้านมันมองอย่างเงี้ยใช่กลับมาอีกแล้วหน่อยเอาไปเอาไปครับจูบหนึ่งครั้งจูบใครครับถ้าจูบก็คือจูบชาริเซอร์ครับผมจูบในที่นี้คือแสดงความรักครับเฮ้ยจูบทางนี้ไงเฮ้ยได้ได้แน่เลยเจ๋งแล้วครับจูบใครครับจูบแมวเหมือนกันครับอ๋อนี่แมวเหมือนกันเป็นทาสแมวแต่จะจุ๊บตรงเขาเรียกตรงจมูกน้องไม่ว่าน้องจะไปกินแมลงสาบมาหรือไปกินแมลงจิ้งจกมาแต่กินแมลงสาบจุ๊บแมวก็เรียกว่าเป็นซิงเกิลที่เชื่อว่าเสิร์ฟแฟนๆแน่นอนแล้วนะใครฟังก็ต้องจิ้นต้องฟินแน่นอนวันนี้เราจะได้ฟังสดๆในรายการของเราพร้อมไหมพร้อมครับถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเพลงถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง Last Kiss จาก Last Word ถ้ากอดได้เพียงหนึ่งครั้งต้องกอดให้นานแค่ไหนกันให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอเธอจูบได้เพียงหนึ่งครั้งต้องจูบให้นานแค่ไหนกันจิตใจทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไปเก็บเอาไว้ให้เธอแต่ไม่รู้จะเทียบยังไง I guess it's something like this เธอลองเอาดาวทุกดวงรวมกับจักรวาลนี้ไงคงใกล้เคียงความรักในใจน้อยไปเวลามันนิดน้อยไปไม่พอที่ใช้สนใจให้เธอ
กอดให้เพียงหนึ่งครั้งต้องกอดให้นานแค่ไหนกันให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอรู้ถึงรักที่มีขอจูบให้เพียงหนึ่งครั้งจูบให้นานแค่ไหนกันจะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไปซิงเกิลนี้ได้ข่าวว่าตอนนี้มีแบบเนี่ยชาเลนจ์ด้วยใช่ไหมใช่ครับเคยทุกคนมาเต้นร่วมกันเหรอใช่ครับผมใช่ครับชาเลนจ์ใน TikTok ครับผมเอ้าเจอก็ต้องเจ้าแม่ TikTok ทำได้สิทำได้ง่ายๆแต่เขาเต้นได้แล้วสอนแม่ได้ไหมได้เลยนี่คนนี้สอนนี่เดี๋ยวสอนครูประจำวงมีครูแล้วมีครูประจำวงใช่ครับออฟรถมาออฟรถมาโยนเลยโอเคไหนแล้วไงเพลง Last Kiss ค่ะเดี๋ยวแล้วที่ถูกต้องต้องเรียกอย่างนี้ใช่ไหมใช่เราจะย่อยให้เหลือแค่ last kiss จะรู้สึกว่าท่าไม่เยอะสำหรับใครที่ไปทำนะครับก็ last kiss and kiss นี่แล้วก็แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนทวนแล้วครับ5 6 7 8 last kiss last ไดมอนมันลุ้นป้าไดมอนมันยืนลุ้นป้าแม่ทำใจแม่ทำได้นะแม่ทำไม่ได้นะทำได้นะต่อไปเราความรู้สึกมันเหมือนสอนอาม่าเล่น Facebook อ่ะมันความรู้สึกนั้นเลยเออจริงใช่อันนี้มาครึ่งทางแล้วครับต่อไปก็หมุนมือในใจฉันมีอะไรมากมายแล้วก็หูม้วนหัวแล้วก็ this is and love this love ใครที่ทำไม่ได้นะครับนี่พี่เกลือทำอย่างนี้สู้ตัววีเข้ามาตัวเป็นไกลแล้วก็หักหัวเข่งนิ้วชี้อย่างเดียวนิ้วชี้ได้เลยสวยมากสวยมากสวยมากหัวใจพี่สวยมากเฮ้ยอย่างนี้พี่เพื่อนไอดอลได้ดีวะลองพร้อมกันไหมล่ะลองพร้อมกันไหมล่ะแบบเป็นเพลงอ่ะเรากล้าพร้อมกับศิลปินเลยเหรอได้สิผมว่าเราคมกลืนแล้ว Last kiss last kissในใจฉันมีอะไรมากมาย oh yeah this is love yeah เก่งมากยากถูกต้องเลยเดี๋ยวจะพี่ขิงลูกเพลงนี้กำลังมาเราต้องไปเล่นเป็น challenge กันใน TikTok ให้ได้นะคะกับเพลง last kiss นั่นเองไหนๆมาแล้วเด็กๆฝากผลงานเพลงลูกป่ะจ้าก็ฝากด้วยนะครับผมกับเพลงซิงเกิลที่2ของพวกเราเลยครับผมจากวง Last One นะฮะถ้าจูบได้เพียง1ครั้ง Last Kiss นะครับสามารถดูได้แล้วนะครับผมทาง YouTube Last One Official นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมติดตามด้วยเรามีช่องทางอื่นๆด้วยใช่มั้ยเป็นต่อใช่ครับก็สามารถติดตามพวกเรานะครับได้ทางช่องทาง Official นะครับ Last One Official ได้ทุกช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็น Twitter IG TikTok นะครับนอกจาก YouTube แล้วก็ยังมีเพลงในสตรีมมิ่งต่างๆด้วยนะครับใช่ครับไปฟังกันได้นะครับผมฝากผลงานของเด็กๆเข้าไปด้วยนะวง The Last One นะวันนี้ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะแอปพลิเคชันที่รวมคอนเทนต์ทั้งละครซีรีส์รายการวาไรตี้ซิทคอมจากช่องวัน31และผู้จัดชั้นนำมากมายเลยฮะอัปเดตใหม่ทุกวันและคุณยังสามารถนะที่จะดูทีวีสดๆแบบออนไลน์ได้ทางช่องวัน31ด้วยนะฮะเป็นแอปไหนไม่ได้นอกจากแอปพลิเคชันวันดีนะฮะโหลดฟรีดูฟรีค่ะไม่ช่วยเพื่อนได้ยังไม่ช่วยเพื่อนไม่เชื่อถ่ายซาดีด้วยหมดเวลาลงแล้วคุณผู้ชมนะพบกันใหม่นะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์10โมงครึ่งทางช่องวันสาเสด็จกับรายการ Daily Show